It is so good to be with you this morning. ดีใจที่อยู่กับพี่น้องเช้านี้ If you have your Bible, go ahead and turn to Matthew chapter ถ้าเรา 14. มีพระคัมภีร์อยู่ให้เราดูที่มัทธิว14ครับเช้านี้ I'm so grateful every time that I come to Thailand. ผมรู้สึกดีใจทุกครั้งที่ได้มาประเทศไทย The love and the gratitude that Emmanuel Baptist Church ได้ shows me. รับความรักและความอบอุ่นจากพี่น้องที่ใจถึงเดิม That God has been doing very, very good things to your church. พระเจ้ากำลังทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมในคริสตจักรของเรา And I believe that He wants even greater things for your church. แล้วก็พระเจ้ากำลังทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในคริสตจักรมาเดิม And I believe that He wants great things for you personally. แล้วผมเชื่อว่าพระเจ้ากำลังทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราทั้งหลายทุกคนด้วย I believe and I've seen that He is using all of you to reach people. ผมเชื่อเช่นนั้นเพราะว่าพระเจ้ากำลังใช้เราเนี่ยเข้าถึงประชาชนเข้าถึงผู้คน With the light and the hope of Jesus that you have. ด้วยแสงสว่างของพระองค์นะครับแล้วก็ที่จะเข้าหาประชาชนนะครับ And I believe that He wants to do even more than that. และผมเชื่อว่าพระเจ้าจะใช้เราทั้งหลายทุกคนมากกว่านี้ To do even more than that will require a lot of work. ใช้เราทั้งหลายทุกคนตามงานที่กำลังถูกเรียกร้อง Maybe more work and more sacrifice than you have ever committed to in your life. เราอาจจะต้องเสียสละอาจจะต้องทำงานหนัก The danger of this is that at times you might think that the growth and the success in your spiritual life ตอนนี้เรากำลังดำเนินชีวิตเรากำลังเดินทางไปสู่ความเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณ as well as your personal life or your professional life. แล้วก็เรากำลังกลายเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น Is dependent on your ability to make that happen. แต่ไม่ทันเสียเรียน So it is very dependent on your ability to make that happen. นี่เป็นประสบการณ์นะครับที่เราจะทำให้เจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น But I do not want you to be deceived by this. ผมไม่ได้ Do not want you to be deceived or confused by this. ผมไม่ได้ทำให้เรารู้สึกสับสนนะครับหรือว่ากำลังล่อลวงผมไม่ได้ทำให้พี่น้องสับสน Jesus did not say when He went up to heaven, พระเยซูคริสต์ไม่ได้พูดก่อนที่พระองค์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ He did not say, it's all up to you now. It is all up to you now. พระเจ้ากำลังเรียกร้องเราทุกคนที่นี่นะครับ Instead, Jesus said that He would build His church. แต่พระเยซูคริสต์พูดว่าพระองค์จะสร้างคริสตจักรของพระองค์ In Matthew chapter 16, verse ใน 18, หนังสือมัทธิวบทที่16ข้อที่18ครับ and He said, nothing would come against it. ไม่มีสิ่งใดที่พระเยซูคริสต์ได้พูดนะไม่มีสิ่งใดที่มาถึงเรา So what is the key to being able to be successful in life? ในเช้านี้มีกุญแจที่จะนำไปสู่ความสำเร็จอะไรที่เป็นกุญแจที่นำไปสู่ความสำเร็จ When life can be very, very demanding. ก็ความสว่างครับแสงสว่างเนี่ยถูกร้องขอในเช้านี้ The key is learning to listen to His voice. กุญแจที่สำคัญคือเรียนรู้ที่จะฟังเสียงของพระเจ้า You will have people talk to you all the time. พี่น้องมีคนที่จะพูดกับพี่น้องมากมายทุกเวลา Whether it's television or the radio. ไม่ว่าจะเป็นทีวีแล้วก็วิทยุ We know the voice of our favorite singer. เรารู้จักเสียงที่เราชื่นชอบนะ But do we know the voice of our Creator? แต่เรารู้จักเสียงของผู้สร้างเรามากขนาดไหน We have to learn to listen to the voice of truth, เราจะเป็นที่ต้องเรียนรู้จักเสียงของพระองค์ not the voice of you. ไม่ใช่เสียงของตัวเราเอง When you listen to His voice, เมื่อเรา
It lets you experience His heart. เรากำลังเรียนรู้ที่จะมีประสบการณ์จากสิ่งของพระองค์จากใจของเจ้า Listening to His voice will give you joy. เมื่อเราเรียนรู้จักที่จะฟังเสียงของพระเจ้าความชื่นบานก็จะมาถึงชีวิตเรา Listening will also cause you to do things that are very risky เรียนรู้จากเสียงเตือนที่มาถึงเรา and might even seem wrong. มีสิ่งที่กำลังผิดพลาดในชีวิตของเรา Listening will help you see where God is already working. เรียนรู้จากเสียงของพระเจ้าที่พวกเราทำงานในชีวิตของเรา When we were at the school in Krabi, เมื่อเราอยู่ที่โรงเรียนที่จังหวัดกระบี่ Ajahn B and myself had a chance to talk to a young man named Will. อาจารย์แบรดได้พูดกับนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียน But that morning, I had been getting up very early to pray. ผมลุกขึ้นแต่เช้าเพื่อที่จะอธิษฐานกับเขา And God had reminded me that He had already gone ahead of us. แล้วก็พระเจ้าได้เตือนใจผมนะครับให้ทูลอธิษฐานเผื่อนักเรียนคนนั้น And He told me to be alert because there was someone He was going to bring to me. พระเจ้าเตือนใจอาจารย์แบรดให้อธิษฐานเผื่อคนนั้นที่พระเจ้านำมาให้นำมาหาอาจารย์แบรด I believe that person was Will that morning. ผมเชื่อว่าคนนั้นที่นักเรียนคนนั้นกำลังดีขึ้นนะครับ We had to overcome some difficulty in being able to go into the school. ในโรงเรียนนั้นเข้าไปด้วยความยากลำบากมากชื่อเป็นธรรมะนะครับ But finally, myself and the Thai team, we were in the American team, were able to go and talk to some people. แต่ในสุดท้ายทีมของทีมก็ได้สามารถเข้าไปในโรงเรียนได้ And I saw Ajahn B standing in the hallway. ผมได้เห็นอาจารย์แปรนะครับยืนอยู่ที่เวทีนะ And I went up to talk to him. แล้วก็เห็นผมนะครับแล้วก็พูดกับผมนะครับอาจารย์แปรพูดกับผม And there was Will standing beside him. แล้วก็ได้ยืนข้างๆ And so Will wanted to practice his English. เมื่อเขาพูดภาษาอังกฤษนะครับ And so I began to ask him a few questions about him and his family. ผมได้ถามถึงมีคำถามถึงครอบครัวของเขา And then I told him that he could ask me some questions. แล้วก็ท้าทายเขาว่าถามผมบ้างสิ And he asked me where I was from. เขาก็ถามว่าผมมาจากไหน And then he asked me what I did for work. What was my job? เขาถามผมถึงว่างานของผมคืออะไร And I told him that I was a pastor. ผมได้บอกเขาว่าผมเป็นศิษย์ที่บ้าน And I don't know if he understood what that word meant. ผมไม่เข้าใจว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาเข้าใจเกี่ยวกับงานของผม And so Ajahn B was able to go ahead and tell him what that meant. ผมนะครับก็เลยบอกน้องคนนั้นนะครับที่เป็นนักเรียนบอกให้ถามต่อไปไม่เป็นไร And he began to ask me, well, then why are you here? แล้วเขาก็เริ่มถามว่าอาจารย์แบ๊ดมาทำไมที่นี่ And I asked him if he'd ever heard about Jesus. ผมก็เลยถามว่าเคยได้ยินเรื่องของพระเยซูไหม And he said he had a little bit. เขาเคยได้ยินนิดหน่อย And I told him that our team from America had come because we love Jesus. ที่เรามาที่นี่เพราะว่าความรักของพระเยซูคริสต์มากกว่า And we love Thailand. แล้วเราก็รักประเทศไทย And we wanted the Thai people to know about Jesus แล้วเรา too. ก็อยากที่จะให้คนไทยรู้จักพระเจ้า And so I asked him if he was interested in knowing more about who Jesus was. ผมก็ทำให้เขารู้จักกับพระเยซูคริสต์มากยิ่งขึ้นและอธิบาย And he was very interested in knowing more. แล้วเขาเข้าใจอย่างดี And so I asked him, how much do you know about Jesus? ผมก็เลยถามว่าคุณรู้จักพระเยซูมากแค่ไหน And he responded that he was the founder of a religion. เขาตอบสนองด้วยว่าเขาเขากำลังตามศาสนา
so I asked him if he knew about God and took him back and told him the beginning from Genesis. แล้วผมก็เลยขยับประมาณนิดนึงแล้วก็เริ่มอธิบายให้เขาในหนังสือประสบการณ์ And I explained to him that he was broken just like I was. ครับก็ได้อธิบายถึงว่าเขาเป็นคนที่เป็นคนบาปเหมือนกับผม And I asked him if he had ever sinned before, like I had. แล้วก็พูดถึงว่าเขาเป็นคนบาปเหมือนกับที่ผมเป็นคนบาป And he laughed. He said, "Yes, I lied to my parents often." เขาก็หัวเราะนะครับแล้วก็เขาก็ยังไงว่าดื้อกับพ่อแม่นะครับ And so he knew that it was wrong. แล้วเขาก็รู้ว่าเขาเป็นคนที่เป็นคนบาปเป็นคนเคยทำผิดมาก่อน And I told him that that doesn't seem like such a very bad thing, right? แล้วก็ถามเขาว่าคุณทำในสิ่งที่แย่ๆอย่างนั้นใช่ไหม But that God says that separates us from Him. แล้วก็เนี่ยจึงเป็นสาเหตุให้เราเนี่ยที่เป็นคนบาปถูกแยกออกจากพระเจ้า And I told him why Jesus had come to rescue him. นั่นเป็นสิ่งที่ว่าทำไมพระเยซูคริสต์ถึงเข้ามาในโลกนี้แล้วก็ช่วยคนบาป And so the conversation continued until one point. ก็คำสนทนายังคงดำเนินต่อไปจนถึงจุดหนึ่ง I was just about ready to ask him if he wanted to pray to ask Jesus into his heart. ผมก็เลยถามว่าคุณต้องการให้ผมอธิษฐานเผื่อคุณไหม But Ajambi was so excited that he beat me to it. ผมนะครับก็เลยถามเขาเลยว่าคุณอยากเชื่อพระเยซูเดี๋ยวนี้ไหม And so right there in the school with many people around, ในขั้นที่ว่ามีนักเรียนอยู่รอบข้างเนี่ยหลายร้อยคน Will decided to pray to invite Jesus into his life. แล้วก็คุณจะรับเชื่อรับพระเยซูที่เข้ามาในชีวิตของคุณ I don't know if that would have happened if I would not have been thinking about meeting someone. ผมไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหรือไม่แต่ว่าผมทำที่ดีที่สุดเมื่อผมพบเขาผมก็เลยชวนเขานะครับที่จะรับเชื่อพระเยซู But I remember that God had told me that morning that He was going to bring someone that I needed to tell about Jesus to. โอเคเขาก็เลยนึกถึงได้นะครับว่าเมื่อเช้าที่เขาลุกขึ้นมาเนี่ยแล้วเขาอธิษฐานต่อพระเจ้าได้บอกกับอาจารย์แป๊ะนะครับว่าวันนี้คุณจะนำหนึ่งคนมาเชื่อในพระองค์ See, this story would not have happened if I had not been listening. สิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าผมเนี่ยไม่ได้ยินเสียงของพระองค์ Now, there are many times where I should have been listening and I don't. หลายครั้งครับผมควรจะได้ยินเสียงของพระเจ้าแต่ผมไม่ได้ทำผมควรจะฟังเสียงของพระเจ้าแต่ผมไม่ได้ทำ Listening takes lots of practice. เสียงของพระเจ้าเนี่ยทำให้เราเนี่ยทำสิ่งที่ถูกต้อง I'm always very interested in looking at the life of Jesus. ผมสนใจนะครับที่จะในความสว่างของพระองค์ในแสงของพระองค์ It's very helpful for me to observe how He went about His life. เป็นสิ่งที่ดีนะครับถ้าผมเองเนี่ยที่เรียนรู้ที่จะตามแสงนั้นตามการทรงงานของพระเจ้า In Matthew chapter 14, we see Jesus in a very difficult position. ก็ถ้าเราดูในมัทธิวบทที่4เนี่ยเราจะรู้ว่าพระเยซูอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก The first part of Matthew 14 is the death of Jesus' cousin, John the Baptist. ในตอนต้นของบทที่14เนี่ยพระเยซูคริสต์สูญเสียญาติ And then in verse 13 says this. Now when Jesus heard this, he withdrew from there in a boat to a desolate place by himself. เมื่อพระเยซูคริสต์เนี่ยรู้ทราบแล้วจึงลงเรือเสด็จไปยังที่สงบตามลำธาร Now I don't know if Jesus was sad that his cousin had been killed. ผมไม่แน่ใจแต่คิดว่าพระเยซูคริสต์ทรงอยู่ในความโศกเศร้าที่สูญเสียญาติไป I just know that Jesus decided it was time to get by himself. เ
เขาละจากประชาชนละจากพวกสาวกเพื่อที่จะไปอยู่กับพระบิดาตามทาง And then later in the same verse it says, but when the crowds heard it, they followed him on foot from the towns. ประชาชนฝูงชนนะครับก็ติดตามที่เยซูคริสต์ไป And in verse 14 it says, when he went ashore, he saw a great crowd, and he had compassion on them and healed their sick. เมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จขึ้นจากเรือแล้วก็ทอดพระเนตรเห็นมหาชนพระองค์ทรงสงสารเขาทั้งหลายจึงทรงรักษาคนป่วยของพวกเขาให้หาย Jesus comes back from a place, a private place, พระเยซูคริสต์เสด็จจากที่สงบนะครับมาถึงข้ามไปฝั่ง and he comes back and sees a big crowd of people waiting เมื่ for อ him. พระองค์ข้ามมาเห็นมหาชนที่รอพระองค์ I don't know about you, but if I would have just heard about the death of a family member, ผมไม่รู้เกี่ยวกับชีวิตของเราทั้งหลายทุกคนนะครับแต่ว่าอ่า อ๋อใช่ก็ทีครับก็ได้ยินเขาพี่เยซูคริสต์ได้ยินฝูงชนหรือพี่เยซูอ๋อเป็นอาจารย์แบรดที่มีคนในบ้านเสียชีวิตนะครับ I would not have wanted to meet with a crowd of ผ people. มคงไม่อยากพบกับพวกไม่อยากพบหน้าใคร But I think that because Jesus was off by himself, he was ready to meet with people. แต่ว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยทรงเข้ามาเสด็จเข้ามาหาฝูงชน And he had compassion on them. แล้วก็มีใจเมตตาใจสงสารกับเขา Jesus teaches the crowds and he heals them too. พระเยซูคริสต์ยังสอนพวกบรรดาประชาชนแล้วก็รักษาเขา All the way up until dark when the people need to go home. จนผู้ง่ายสอนจนค่ำนะครับสอนจนประชาชนกลับบ้าน So Jesus sends the people away and he sends the disciples ahead as พ well. ระเยซูคริสต์เนี่ยทรงรอส่งฝูงชนกลับบ้านจนคนสุดท้าย And in verse 23, ในข้อที่23นะครับ says, after he had dismissed the crowds, he went up on the mountain by himself to pray. พระองค์ไม่ทรงข้อที่23เราได้บอกอย่างนี้ว่าแล้วพระองค์เมื่อทรงให้ฝูงชนไปหมดแล้วพระองค์เสด็จขึ้นไปบนภูเขาตามทางเพื่ออธิษฐาน And then later we know the story because Jesus comes out in the middle of a storm walking on water. แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพระองค์ก็เลยเมื่อพระองค์เสด็จขึ้นไปใช้เวลาบางครั้งพระองค์ก็ทรงเสด็จเดินบนน้ำ I would say that is a very full day that Jesus lived. นั่นเป็นนั่นเป็นเวลาที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงทำภารกิจเนี่ยตลอดทั้งวัน It starts with him hearing about the death of John the Baptist, ได้ยินถึงการตายของ and then he has จอห์นแบปติสต์ a lot of ministry where he feeds 5,000 people. มีงานมากมายที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงกระทำก็คือการเลี้ยงคน 5,000 คน And it ends with him in a storm walking on water. แล้วก็พระองค์ทรงเดินผ่านพายุนะครับ But in the middle of these events, he still took time to go off by himself and pray. แต่ว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยทรงไปใช้เวลาส่วนตัวนะครับกับพระบิดา I think that is a good model for us to follow. ผมคิดว่านี่เป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับผม This isn't the only time in Scripture that Jesus went off by himself to นี่ไม่ pray. ใช่แค่เวลาเดียวที่พูดถึงว่าพระเยซูคริสต์ทรงใช้เวลากับพระเจ้าบิดา A few places would be Mark chapter 1, verse 35. ในมีอ้างอิงในหนังสือมาระโกบทที่1ข้อที่35ด้วย Luke chapter 5, verse 16. ในหนังสือลูกาบทที่5ข้อที่60 16 And Luke chapter 6, verse 12. แล้วก็หนังสือลูกาบทที่6ข้อที่12โอเค Jesus is always doing what doesn't seem to be normal. พระเยซูคริสต์ทรงทำอย่างนี้เป็นประจำถึงแม้ว่าจะเป็นเหตุการณ์ปกติ When there is much work to be done, he goes off to pray. เมื่อพระองค์ทรงทำ
อังกฤษเสร็จพระองค์ก็เสด็จไปใช้เวลากับพระเจ้าทุกอย่าง There are still lots of people right there in front. แม้แต่มีประชาชนมากมายมาอยู่ต่อหน้าพระองค์ But Jesus is trying to teach us something. พระเยซูคริสต์พยายามที่จะสอนพวกเขา He's teaching us that it's more important for us to focus on our relationship with Jesus. นี่เป็นประเด็นที่สำคัญมากที่เราจะต้องทำตามนะครับที่จะใช้เวลาส่วนตัวกับพระเจ้า Than it is for us to worry about all the work that needs to be done. ในหลายๆครั้งที่เราสำเร็จจากธุรกิจหรือว่างานของเราเนี่ย He's teaching us that your spiritual health is the most important thing. พระเยซูคริสต์กำลังสอนว่าจิตวิญญาณที่มีสุขภาพดีเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด When we understand this, we realize a few things. เมื่อเราเข้าใจสิ่งนี้เราตระหนักแค่ไหนถึงการใช้เวลาส่วนตัวกับพระเจ้า We realize that God is God and we are not. เราต้องตระหนักว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าไม่ใช่เรา Because if God wants the work to be accomplished, He will make sure the work is accomplished. เมื่อพระเจ้าทรงโอเคถูกต้องในทางที่โอเค The voice of the Holy Spirit is more important than all the work that we do. เสียงของพระเจ้าเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่างานทั้งหมดที่เรากำลังทำอยู่ Jesus is teaching us that we cannot do these things alone. พระเยซูคริสต์กำลังสอนเราไม่สามารถทำสิ่งใดโดยลำพังตัวเราเอง Because if we could do them by ourselves, would God even be there? เราไม่สามารถจะทำสิ่งใดได้เลยถ้าพระเจ้าไม่ได้อยู่นะ I don't want to just do a bunch of busy work and it not be what God wants to be done. ผมไม่อยากให้พี่น้องเนี่ยยุ่งกับงานโดยที่ไม่ได้ให้พระเจ้ามาอยู่กับพี่น้องตรงนั้น And when we go off by ourselves to pray, เราควรจะมีเวลาที่จะอธิษฐานกับพระเจ้า and to spend time with God in His Word, แล้วก็ใช้เวลากับพระคำของพระเจ้า we experience His love for us just the way that we are. เราควรจะเรียนรู้ที่จะอยู่ในความรักของพระเจ้าที่จะในการทำงาน And we begin to understand that even if we have already placed our faith and trust in Jesus, เราควรจะเรียนรู้ที่จะวางใจเชื่อวางใจในพระองค์ในทุกสถานการณ์ we still need the gospel just as much today as we did the first time that we believed. เราจำเป็นที่จะต้องเราจำเป็นที่จะต้องข่าวประเสริฐยังจำเป็นสำหรับเรานะครับแม้กระทั่งปัจจุบันนี้นะครับ Emmanuel Church, I believe this. อีเมนเดลเชิญครับผมเชื่อแน่นอนสิ่งนั้น God is going to ask more of you than He ever has before. พระเจ้าจะให้เราทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราไม่สามารถทำได้ He wants you to shine His light brighter than you ever พระ have. องค์ต้องการให้เราส่องแสงส่องความสว่างของพระองค์ He wants you to be bolder in your faith. พระองค์ต้องการให้เราเนี่ยได้ประกาศความเชื่อของเราอวดความเชื่อของเรา And bolder in your witness. แล้วก็เป็นพยานกับคน In a country that is very close to radical change. ในปัจจุบันนี้เนี่ยเรากำลังอยู่ในยุคที่คนจะใช้เหตุผลกันมาก I urge you to learn from Jesus ผมเตือนให้คุณเนี่ยที่จะเรียนรู้จากพระเยซู and make sure the most important priority in your life แล้วก็ทำให้แน่นอนนะครับกำลังเตือนเรานะครับให้เราเนี่ยเข้าถึงสิ่งที่เป็นระดับความสำคัญเป็นสิ่งแรกนะครับ It's not just attending church. ไม่ใช่เพียงแต่ It's not just witnessing to other people. ไม่ใช่เพียงแต่เป็นพยานกับผู้คนเท่านั้น It's not giving more tithe to church ไม่ใช่เป็นเพียงแต่แค่ถวายทรัพย์เท่านั้น or participating in a Bible study. แต่ให้เข้ามีส่วนร่วมในการศึกษาพระคัมภีร์ Don't get so busy doing things อย่าเอาความสิ่งที่ยุ่งๆนะครับยุ่
ยุ่งยากเข้ามา that you forget to tune your ear แต่ให้เราเนี่ยได้ปรับหูเราที่จะฟังเสียงของพระองค์ to the voice of the one who created you. ถึงเสียงของพระเจ้าผู้สร้างเรา Because you cannot move forward in your spiritual journey เราไม่สามารถที่จะเดินมีประสบการณ์หรือว่าผจญภัยในเรื่องของจิตวิญญาณ without getting your fingerprints on the Bible. โดยที่เราเนี่ยไม่ดำเนินตามพระวจนะของพระเจ้า You have to spend time with God and His Word. คุณจะต้องใช้เวลากับพระคัมภีร์ Otherwise, the only voice that you'll hear will be the one that you want to hear. ไม่อย่างนั้นเนี่ยเสียงของตัวคุณเองหรือว่าเสียงรอบข้างก็จะมานำอยู่ So when you put your own spiritual health as your number one priority, ถ้าเกิดว่าเราให้ความลำดับความสำคัญของชีวิตเนี่ยที่ในเรื่องของสุขภาพฝ่ายวิญญาณมาแบบนี้ it will make you very pressed for time. จะทำให้เราเนี่ยได้ทำให้ความกดดันเรื่องเวลา And time to get things done. แล้วเวลาที่ทำทุกอย่างเสร็จ So because of that, you need to understand that the gospel is here for you too. คุณจำเป็นที่ต้องเข้าใจข่าวประเสริฐในจำเป็นที่ต้องเข้าใจข่าวประเสริฐ The gospel in its simplest form says this. พระกิตติคุณเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นในชีวิตของเรา Jesus has done and will do พระเยซูคริสต์ได้ทำสำเร็จนะครับแล้วก็ for us ในชีวิตของเราแล้ว what we could never do on our own. เราไม่ต้องจำเป็นที่ต้องทำด้วยตัวเราเอง I never would have known to look for Will at that school. ผมไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องของไม่รู้ความเป็นไปของโรงเรียนนั้นเลยนะก่อนหน้านี้ But because I was depending on God to show me that person. แต่ผมได้วางทุกสิ่งนะครับแล้วก็ให้พระเจ้านำ That is the power of the gospel at work in my life. แล้วก็ให้ข่าวประเสริฐของพระเจ้าทำงานในใจในชีวิต There's no better way to spend your time เป็นเพราะว่าอาจารย์แบรดใช้เวลาของพระเจ้า than to read God's word. แล้วก็อ่านคำของพระเจ้า It will give you direction. จะให้การทรงนำนะครับองค์จะให้การทรงนำ And give you purpose for your life. แล้วก็จะทำให้ชีวิตของเราตรงตามวัตถุประสงค์ของพระองค์ Even in the midst of very much activity in your life. แม้ว่าจะมีกิจกรรมต่างๆมากมายในชีวิตนะครับ Would you pray with me?